ครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เฟอร์เต้นะครับ Q10 Herb นะครับเป็นตัวโคเอนไซม์ Q10 พับการเสริมอาหารครับตัวนี้ก็มีส่วนผสมของผงตังกุยผงพริกไทยผงขิงผงขมิ้นชันนะครับก็ช่วยเรื่องปวดประจำเดือนได้นะครับควรนิ่งไม่กี่เม็ดเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับโอ้ไม่นับดีกว่าครับดูข้างกล่องแล้วกันครับข้างกล่องเขียนอยู่แล้วครับว่า30แคปซูลนะครับตัวนี้ดีมากเลยนะครับลองทดสอบดูนะครับ